ขี่รถไฟอ้อมใกล้ๆนึง Helloตอนนี้เขากำลังเดินทางขึ้นไปจอมผู้เสียโอ้แม่เนาะนั่งโต๊ะกันก่อนสิเมาแล้วโอ้ยอยู่กันไปผู้ซี่โนผู้ซี่กวงซีวอเตอร์ฟอร์โอเค อันนี้ไรคูซี่ เอาตอนนี้ก่อนเนอะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วจังสิว่ากันไปตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปนะน้ำตกตาดกวงซีเนาะตอนนี้เนาะไปเลยเดี๋ยวไปแจ้งพี่ก่อนไปได้ลิฟต์ยังไปแจ้งพี่ จอนี่วิดีโอ อย่าโอ้ ร่างผู้สาว ครับโอ้เพิ่นว่าโอ้ผู้สาวใส่บิกินี่เพิ่นว่าเลยใส่บิกินี่แล้วโอเคสต็อปโอ้สามภูไป3หน่วยเพื่อสิฮอตมันมีเงาไมเดอร์โอเค Do you want to see animal? Okay. Yeah, it's a bear. แล้วไปข้างในนี่ไปซีอันนี้ ข้างในก็ได้มันออก ตัวตัว animal เดินแขนไปพูดดีกว่าอาจจะเบิ่งสัตว์แล้วมันก็ออกซอดกันเบิดไปพุ่นกันได้ไปพุ่นซะโอ้หมีเนี่ยมีปอบมาเนี่ย มีแค่คนนี้มีแค่แล้วนอนที่อูหุ่นโอ้มีแค่ตู้ว้าโอเควันเช็คโฟโต้นี่ นี่ให้เป็นวิดีโอก็ได้ บอกครับเหลือไม่เลย บอโอ้ซื้อซอยเนี่ยเสน่ห์ผลวาสันเนาะซุปมากินถ้วยซุปกันไหมฟ้าทายทะเลแดงดี โอ้เพลิสหมีนี่อะไรว้าวมีแพนด้ามีหมีลายขึ้น sorry โอเคไอเชียนเพลิสตัวเองมีแพนด้าแล้วไปลอยน้ำเย็นแล้วนี่นะโอ้มีบ่เห็นแล้วเนาะไปแล้วมีแต่คอกมีบ่เห็นแล้วเสียน้ำตกตาดแล้วว้าวแต่ค่อยนี่มันสูงลงใช่น้ำตกตาดนะ1 2 3โอเคมาทางนี้มันเพื่อนตกแล้วไฮริสเฮ้ยเบิ้งคุณไปนั่นเนี่ยน้ำอยู่ โอ้น้ำอะไรมันเย็นได้มันเย็นเลยมันเย็นหนาวเอาตีนลงแช่ได้อยู่มันเย็นเห็นบ่ห่วงชิวไฮริสเป็นตาอาบขนาดอันนี้มันขึ้นมันผุดดูเทิงผุดมันเป็นใหญ่อันนี้เป็นตัวน้อยนี่นะตัวน้อยนี่ตัวน้อยงามดี โอ้ตัวเทิงบุญแห่งงาม นี่ขึ้นก็มีได้ค่ะแต่ว่ามันใส่ไก่โพด เบิ้งอยู่นี่ก่อนก็ได้อันนี้สั้นลงสุด
คอยลูก 都是没事，都是一个那个嘛。 น้ำตกตาดเอลิสเอลิสฮัลโหลตรงไปแล้วตะปูไปแล้ว ไปนี่ก็ได้เบิ่งได้บ่บุหัน กูเบิ่งไหมเนี่ย เบิ่งได้บ่ย่านนั่นดูสิมาน้ำตกยังไงยังไงลูกไม่ได้ลูกบ่ได้กลับบ้านเลยเดี๋ยวพี่นามาได้เลยอิดพี่นามาได้ลูกพี่นามาหากล้องนี่นะลูก งานเบิ่งกล้องเลยนะเวลา งานงานบ่ ไปถ่ายรูปไป หลังจากลงมาจากตาดกวางสีเนาะก็ถึงเวลาที่เฮาต้องกลับบ้านแล้วบายบายหลวงพระบางเด้อแพริสก็เหงานอนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าปีนขึ้นตาดกวางสีแบบย่างขึ้นบ่ได้อุ้มเลยเด้อป้าบายบายหลวงพระบางแน่แล้วก็ enjoy เนาะขี่รถกันมากับหลายๆคนอยู่ในรถก็พากันม่วนซื่นเนาะทุกคนกินเบียร์น้ำกันเนาะก็ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่ามีความสุขแล้วก็แฮปปี้ที่สุดจ้าเนาะก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านเฮาแล้วสำหรับทริปนี้หลวงพระบางก็จบแล้วเด้อบ๊ายบายดิชี่กำลังกลับบ้านบ๊ายบายเด้อดิชี่จะเลิกนอนหลับแล้วป้ากับอะไรจะพูดอะไรบ๊ายบายได้ลูกบ๊ายบายแน่ชี่นอนหรอบายบายฮอดบ้านละเด้อฮอดบ้านละบ่ฮอดบ้านแล้วเอลิชี่ฟินฟินเว้ยบายบายสำหรับทริปนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเจกันทริปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ซ่องแพนซี่ฟินเวอร์ในเด้อ